อบนี้ตัวใหญ่เลยอ๋อตอนนี้ได้ผลครับตอนนี้ใสสวยเลยครับต่อแท้ปลาบอกนะครับสุ่มเลยปลาบอกนี่ครับคนงานนี่ปลาบอกปลาอะไรไม่รู้กับปลาเลยแล้วไอ้นั่นปลาเลยนี่ปลานี่ล้ำปลาเล่ปลาเละปลาเล่มาไม่พูดกาเป็นกุ้งกันนั่นเนาะปลาบอกวะเลยชัดเลยชัดก่อนปลาบอกวะนี่ปลาบอกปลาบอกปลาเละลิ้นนะครับตักมือก่อนตัวเทนะครับตัวเทอันนี้มาแหล่อีกนึงนะครับหลากกุ้งแดง ยังไม่ได้เลยวิธีการหลากดีครับคุยเล่นกับอยู่แบบนี้ได้ทางผมไม่ได้ยิงเลยแดงครับผมเนี่ยอะไรวันนี้ได้ไหมมาไม่ได้เหรอพี่ครับเข็มคุณครับล่ะครับไปเหล็กการต่อเทกันก็นะครับเป็นการต่อเทยามเช้าครับต่อเท5ปลาบอก
น้ำเอาเป็นเอ้ยคนงานลุยเลยมีกี่ตังค์เลยอยู่ตรงนี่นะครับคนทอดครับผมนั่นนะครับคนทอดกำลังมองหาฟุ้งป้าครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเล็งโยเอาซูมนี่ไม่ได้ครับไม่ให้ผมสัมผัสตัวนี้ได้เลยไหมเฮ้ยเต็มเลยมาเลยนี่เขาอยากไปเลยนี่ไปเลยโอเคเอาได้ลุยเลยน้องกำลังแก้ครับ
พบเลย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 เป็นฟุ้งป้าเลยได้ไหมไม่ทันครับอ๋อได้ได้นี่ครับได้ถอดหน่อยเดียวchưa là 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 phục xuống emไม่มากอ่ะแต่ป้านี่กับป้าบอกมันขึ้นเมืองกันไหมไม่อ่ะ
เลยฝูงปลากันต่อเนี่ยครับปลาเดี๋ยวตอดมาอย่างเดียวเลยทำไมอืมนี่ลูกใส่ไงโอ้ใช้ได้เลยเยอะเลยครับรอบนี้มีอีกอ่าเดี๋ยวพุ่นกับรอบนี้อ่าใส่สวยได้มาเยอะรอบนี้ได้มาเยอะได้เลยครับได้เยอะรอบนี้
ใส่สวยนี่ใส่สวยเลยครับมาในเต็มถังครับอะไรนี่ป้ายเลยนี่เหมือนกันไหมเห็นอันนี้มันเบนๆนะ เดียวมัน นั่นแหละ ลั่น อ่า ลั่นกันเลยกัน